น้องโอจะมาดูลำขาวแม่ไก่ครับนี่โอ้ยไอโอใหญ่มากดูมันน้องวิโอดูมันในนี่ดูมันกำลังไงนี่มันกำลังไงนี่คนมันนะน้องวิโอดูเลยเยอะมากมันเกาะเยอะมากเลยดูเต็มเลยอ่ะความรู้สึกนะครับว่าบางครั้งอันนี้ก็คืออันนี้ค่ะก็ได้เชิญท่านว่านะครับเก็บของเราจะได้นี้เนาะนะครับเก็บดีเท่านั้นนะครับร่วมกันเยอะนะนึกว่าไม่เยอะเอาใกล้ๆเลยไม่ได้เห็นปลาไหนนะ